สวัสดีครับทุกคนดูสีฟ้าคือหน้าไม่กินหน้าฟ้าเลยเพิ่งรู้ว่าเหงื่อตัวเองออกแล้วสีคิ้วก็ตกใส่หน้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสกายนี่ครับสกายดูตาดาเนี่ยใครได้ไปดูบ้างครับ Fashion Week สวัสดีค่ะสวัสดีครับมาไลฟ์ทักทายทุกคนนะฮะมาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้กินข้าวอาบน้ำเลยเรามาไลฟ์ก่อนเล็บปังมากใช่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงวันนี้เราต้องทาเล็บนะครับแต่ก็เท่ดีนะจริงก็ไม่เคยทาเล็บมาก่อนนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ทาเล็บนะครับผมแล้วมันก็นี่พิมพ์หน้าจอครับอ๋อโอเคว้าวเก่งมากเลยขอบคุณครับอาตอนสวัสดีครับดูผมทำเล็บมาด้วยเป็นไงเอามาอวดนะฮะเปล่าอันนี้ไปเดินแฟชั่นมานะคิ้วดูคิ้วด้วยสีฟ้าเอาหน้าใสมากแต่งหน้าครับผมตอนนี้แต่งหน้าอยู่ครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับคิดถึงผมไหมคิดถึงผมไหมพูดสิคิดถึงผมไหมน้องสกายไม่กินข้าวใช่ครับน้องสกายไม่กินข้าวน้องสกายเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับแล้วก็อยากมาทักทายไปทำอะไรมาไปเดินแฟชั่นวีคมาครับผมไปเดินแฟชั่นวีควันนี้เดินของแบรนด์ทูบนะครับทูบผมฟ้าด้วยสิ มันจะเกิดไปนะคิดถึงมากเลยขอบคุณครับปากชมพูทาลิปแล้วครับไม่นะฮะจริงมันก็มีลิปอยู่แล้วแหละครับแต่ว่านี่น่าจะติดมันน่าจะยังลิปมันน่าจะยังอยู่แหละกินอะไรมาทำไมหล่อจังยังไม่ได้กินเลยนะสิครับแต่ว่ามีของกินแล้วครับเพิ่งซื้อมาเดี๋ยวจะไปกินละแต่ว่าคุยสักแป๊บนึงก่อนอยากเจอไว้มีโอกาสเจอนะครับผมตามงานต่างๆนะครับเดี๋ยวนะสีมันตกใส่หน้าผมปะสีมันตกใส่ตาผมปะจริงด้วยทุกคนสีมันตกใส่ตาผมพรุ่งนี้มีงานอีกไหมก็ไม่น่าจะมีนะพรุ่งนี้ไม่มีทาปากสีเงินจะดูดีคืออย่างงี้คือผมก็ถามพี่เมคอัพนะวันเนี้ยแบบเราทาเล็บแล้วใช่มั้ยแล้วก็ทาคิ้วใช่มั้ยเป็นสีเงินผมถามพี่เมคอัพว่าแบบด้วยความตกใจแล้วนี่ผมต้องทาลิปสีน้ําเงินด้วยมั้ยครับพี่เมคอัพก็บอกไม่ต้องผมก็โอเคครับ โอเคครับ วันนี้เห็นบอสด้วยหล่อมากขอบคุณนะครับYour friend from Vietnam ครับ Hello ยิ้มแล้วสดใสมากขอบคุณนะครับถ้าตัวสีน้ำเงินจะดูดีกว่านี้เป็นอวตารเลยไหมครับผมเอาผมไปเล่นอวตารได้นะครับนี่ไงแต่ก็เสื้อเป็นเสื้อสีน้ำเงินสีฟ้าได้อยู่นะได้อยู่ไปเจอฉลามมาวันนี้มีเรื่องไหมคะฉลามครับจริงๆก็ตีกันทุกวันนะครับในชีวิตจริงก็ตีกันทุกวันนะครับแต่ว่าไม่ได้ตีแบบต่อยกันแบบฉลามสกายแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าหยอกเล่นกันทุกวันนะครับผมเป็นการหยอกยินดีครับพักผ่อนเยอะๆนะครับขอบคุณครับเมื่อวานละครสนุกมากก็เป็นการที่แบบว่าได้พูดถึงปมหลายๆอย่างนะครับผมแล้วก็EP ต่อไปเนี่ยรอดูม่านข้างหลังสวยมากอ๋อนี่มันเป็นม่านเก่าแล้วนะครับผมว่าจะเปลี่ยนม่านอยู่นะครับผม
เราไม่มีเอฟเฟกต์กดแล้วก็กดด้วยตัวเองไปเอาฉลามมาไลฟ์ด้วยฉลามน่าจะกินข้าวพักผ่อนเล่นเกมอยู่นะครับตอนนี้เลยไม่อยากกวนเวลาเขานะครับแต่ถ้าเขาผ่านเข้ามาเห็นไลฟ์นี้ก็เดี๋ยวจะชวนเขาละครับพี่บอสอวยพรวันเกิดหนูให้หน่อยอีก19วันแฮปปี้เบิร์ธเดย์ล่วงหน้าครับขอให้เป็นวันเกิดที่ดีทำไมคิวบอสมีสีเพราะผมคิวถึยังมีแต้มบุญให้น้องบอสอาร์เมนอะไรฮะสปอยหน่อยก็จะเป็น EP ที่ค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็มีคอนฟลิกต์นะครับผมหลายๆอย่างเลยแล้วก็ได้เห็นการร้องการเต้นอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นยังอยู่ใน intensive course ทุกคนก็จะได้เห็นการร้องการเต้นบอกเลยว่าเราดูคุณฉลามนะครับฉลามนี่อืมนะครับผมเราดูสกายด้วยอย่าเราดูแต่ฉลามเดียวเราดูสกายด้วยนะครับสกายนะจะร้องเพลงแต่ว่าแบบไม่พูดดีกว่าของขวัญมีใจสกายหรือยังนะก็ EP ล่าสุดนะครับ EP ที่5ก็มันเป็นอารมณ์แบบเรากำลังแบบขอจีบเธอได้ไหมฉลามเดินมาหมึงไอ้ฉลามไอ้เวนตอนดูอยู่ก็คือแบบไอ้เวนหันไปบอกไอมอนอะไอ้เวนเพราะว่าเมื่อวานพอทำงานเสร็จก็แวะไปรอที่โดมอนนะครับผมแล้วก็ไปดูหนังด้วยดูอคอสกายด้วยกันก็นั่นแหละฮะมันชอบช็อตฟิลเนี่ยชอบสกายเต้นมากขอบคุณครับเดมอนไปไหนกลับบ้านแล้วครับสนุกมากครับดูทุกตอนขอบคุณนะครับฝากดูตอนต่อไปด้วยนะอย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับขอบคุณครับก็เลยโดนต่อยเลยใช่ตอนดูเธอบอกชอบเขาแต่ใจเราสั่นเหมือนโดนบอกเองเลยจริงเหรอครับนั้นขอจีบเธอได้ไหมครับเกินเสียงตอนสกายบอกจีบได้ไหมทำไมคิ้วเป็นสีน้ำเงินน่ะนี่ไปเดินแฟชั่นวีคมานะครับเขาก็เลยแต่งหน้าแล้วก็ทาเล็บสีน้ำเงินให้นะครับให้เขากับธีมชุด เล่นดนตรีข้างๆให้ฟังหน่อยเป็นโน้ตเหรอครับเพลงอะไรดีอ่ะอ๋ออีพีที่แล้วไงอีพีที่แล้วเราร้องเพลงนี้อีพีนั้นแม่เอาใหม่เล่นดีๆให้ละเฮ้ยทำไมผมเล่นผิดเอาใหม่ขอโทษแม่งI'm not afraid to be alone.
เพลงต้องโทษดาวผมจำคอร์ดไม่ได้สิจำคอร์ดไม่ได้นะครับขอโทษทีแต่ร้องเท่าหนึ่งให้ได้นะหาคีย์ก่อน ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้แค่นี้แหละครับไว้จำคอร์ดได้จะเล่นให้ดูขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าผมมีเล่นผิดบ้างนะครับร้องผิดบ้างก็ขออภัยด้วยนะฮะอยากเป็นหวานเย็น แต่คีย์พี่เอาจริงว่าเมื่อกี้สูงมากเลยนะคือแบบสำหรับผมสูงอยู่ เพลงรักแท้ผมจำคอร์ดไม่ได้ขอโทษนะแม่เมย์สวัสดีครับอยากฟังน้องบอสร้องเพลงดาวหางเหรอโหมันก็เป็นเพลงที่ร้องยากอยู่นะสำหรับผมมันคือคีย์ไหนนะอยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันคิวเท่มากลองต้องโทษดาวลองสักก็ได้นะต้องโทษดาวกลัวสายลมและโทษพระจันทร์เฮ้ยโยมอนเนี่ยมีคนขอดาวหางอ่ะคุณขึ้นมาร้องให้ผมหน่อยได้ไหมคุณมอนคุณขึ้นมาร้องให้ผมได้ไหมคุณขึ้นมาร้องเพลงให้ผมฟังได้ไหมครับคุณไดมอนอยากได้ตุ๊กตาก้อนเมฆแบบสกายจังผมอยากได้นะพี่มอนมาเห็นแล้วฮะเต็มแม็กซ์อะไรมันเต้นไงนะรักเธอครับที่รักก็ไม่ถึงบ้านเลยค่ะที่รักรีบๆมานะคะไอ้มอนพอคิวเงินผมไปฝึกอันนี้มาน่ะมันต้องใช้เวลาฝึกหน่อยตอนนี้ไม่ค่อยชินนะฮะแต่กำลังฝึกอยู่เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์และไร้สาระมากเขินไหมอ่ะไม่ได้เขินครับบอสทำไมครับแม่มีอะไรหรอครับหมวกอะคอร์ดสกายก็ดีนะจะมีขายไหมนะนั่นสินะขอเชิญไดมอนด์ขึ้นมาแล้วครับไดมอนด์ยังไม่ถึงบ้านนะครับไว้รอครั้งหน้านะครับไว้รอครั้งหน้านะครับรอให้พวกเราพร้อมกันก่อนนะฮะตอนนี้ไดมอนด์ก็อาจจะยังไม่ถึงบ้านนะครับผมใช่จะรออ่ะคือชอบมากนะครับฝากกันดูนะครับพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ Across the Sky รัดฟ้าล่าฝันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ไดมอนด์เอิญพี่ปื้มยายไหมพี่อูพี่บูมโหมันเยอะมากมีบูมบูมภูมิภูมิมีผิงผิงมีพี่จัดจืมีพี่มีเปรมมีพี่ปิ๊กพี่โออะและอีกมากมายนะครับผมเมื่อคืนพี่สกายกับฉลามตีกันไปทำแพ้ยังลูกตรงนี้เลยขอเพลงที่สกายร้องโดนงอนตอนโดนงอนเหรอผมจะบอกให้เพลงนั้นเป็นเพลงที่ผมไม่รู้จักมาก่อนใช่ไหมทุกคนมันคือเพลงของพี่เกสโนวานะครับชื่อเพลงว่าเพลงว่าอะไรนะลืมฮะลืมจริงๆเพลงในละครเยอะมากครับจริงๆผมลืมเพลงนั้นไปเลยเพราะว่าโชว์เล็บหน่อยสกายน่าสงสารมากใช่ไหมครับชีวิตนี้ไม่เคยได้มีความสุขเลยนะฮะจะมีความสุขก็มีแต่คนมาขัดขวางโดยเฉพาะฉลามนะครับขัดขวางความสุขตลอดเลยนะฮะจริงน้องบอสซื้ออะไรมากินคะหิวข้าวยังอ๋อหิวแล้วฮะแต่ว่าสัก40อะ40เราไปแล้วครับเราเพิ่งดู EP 5วันนี้เก่งมากทุกคนนะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูนะครับสามารถย้อนดูได้ทาง Netflix นะครับผมทาง Netflix เลยแล้วก็ใครที่อยากจะรอติดตามนะครับทุกๆวันเสาร์2/15ทางช่องวัน31นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับละครสกายรัดฟ้าล่าฟันนะครับฝากด้วยนะครับทุกวันเสาร์2/15นะครับทางช่องวัน31แล้วดูย้อนหลังได้ทาง Netflix นะครับผมอย่าลืมนะอย่าลืมสปอยตอนจบไม่ใช่ละซื้ออะไรมาทานครับเป็นข้าวไก่ทอดราดแกงเขียวหวานเนี่ยผมจะได้ดูบอสเพอร์ฟอร์มอีกตอนไหนสปอยให้ว่ามีแน่ๆทางหน้าจอหรือเปล่านะอุ๊ยสปอยไม่ได้แต่เอาที่สปอยได้เลยกว่าถ้าอยากดูเพอร์ฟอร์มนะครับสำหรับอาทิตย์หน้านะครับก็จะมีเพอร์ฟอร์มนะครับถ่ายละครเทศกาลฟ้าและฝันเหมือนกันน่ารักนะขอบคุณครับมีทั้งหมดกี่ตอน14ตอนนะครับผมโดนตกตอนมังสุราษฎร์อ๋อขอบคุณนะครับไว้มีโอกาสจะได้ไปอีกนะครับผมก็คงจะมีแต่เธอที่รู้ใจกันอ๋อเพลงนั้นคือเก่ามากมีใครเคยฟังป่ะครับมีใครเคยฟังกันไหมครับเพลงชื่ออะไรนะคือเธอใช่ก็คงจะมีแต่เธอที่รู้ใจกันก็คงจะมีแต่เธอเท่านั้นก็เธอคือดวงตะวันที่ฉันนั้นมีอยู่เต็มหัวใจยิ้มหวานๆหน่อยยิ้มแบบหวานๆยิ้มเยอะๆหน่อยเคยฟังด้วยหรอจริงหรอจริงหรอมีคนเคยฟังด้วยหรอครับดีอ่ะดีใจอ่ะบอสประสบความสำเร็จและตั้งแต่โอ้ยขอบคุณนะครับตั้งแต่ลาสคอนติมาวันทุกเช้าเลยก็ขอบคุณนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับยังอีกไกลแต่ว่าเราจะสู้นะครับก็ผมก็ภูมิใจนะครับผมภูมิใจมากเหมือนกันที่รู้สึกว่าได้ทำผลงานนี้แล้วก็เป็นเวลาที่โอกาสเข้ามาแบบรวดเร็วนะครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่วันนั้นผมเคยพูดไว้นะตอนงานปีใหม่ที่เขาดาวครับงานเขาดาวของลาไซคอนผมเคยพูดไว้บนเวทีนั้นว่าผมจะทำให้ทุกคนเห็นได้ว่าแบบว่าผมพัฒนาตัวเองแล้วก็มีผลงานให้ทุกคนได้ชมในสักวันนะครับแล้วก็วันนี้เป็นอีกวันนึงเป็นก้าวสำคัญของผมที่ผมทำได้แล้วแล้วก็ทุกคนได้เห็นมันแล้วก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันจริงแล้วมือล้างออกไหมล้างออกมันเป็นแบบว่าเนี่ยมันก็เริ่มแตกละ
พอสเก่งมากขอบคุณนะครับสปอยซีนนี้ทะเลหน่อยเป็นซีนที่หนักหนามากจริงแต่ว่าไม่พูดแล้วกันแต่ผมชอบซีนนี้ทะเลที่สุดเลยนะครับทั้งแบบมันมีทุกรสชาติเลยทั้งความสนุกโอ้ยหลายอย่างนะผมชอบซีนที่ทะเลมากมันไม่ได้มีแค่ซีเดียวนะที่ทะเลมันมีหลายซีนมากแล้วมันสนุกมากซีนขับเจ็ตสกีคือซีนที่ผมชอบที่สุดผมเป็นอะไรกับชอช้างกับซอโซ่เนี่ยมันจะชีนมันจะซีนเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเล็บสวยมากนะครับใช่วันนี้ประเด็นแฟชั่นโชว์มานะครับสกายได้ไปทีไอคอนไหมนะรอดูนะต้องรอดูนะผมจะไปแล้วเดี๋ยวผมเล่นได้ฟังเพลงหนึ่งไหมอยากฟังเพลงอะไรครับผมเล่นให้ฟังเพลงหนึ่งอยากได้เพลงหนึ่งหรือเพลงสองเลือกมาถ้าอยากได้เพลงหนึ่งพิมพ์เลขหนึ่งเพลงสองพิมพ์เลขสองผมมีแค่สองเพลงเท่านั้นแล้วไม่บอกชื่อด้วยพอเล่นเป็นแค่นี้นะ เอาอย่างนี้อยากได้ไทยหรือสากลไทยหรือสากลเปิดล้างหัวใจเล่นไปแล้วนะครับอยากฟังเพลงไทยหรือสากลครับจะเล่นให้นิดนึงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอตัวไปกินข้าวแล้วก็อาบน้ำก่อนเนาะเพราะไม่งั้นคิ้วตรงนี้นะครับมันจะไหลมาถึงตรงหน้าผมนะครับเพลงสองเพลงสองเพลงไทยใช่ไหมโอเคโอเคไม่ค่อยคล่องเลยครับต้องขอโทษด้วยเพิ่งฝึกเล่นนะครับผมขอโทษนะฮะโอ้พี่เต้นสวัสดีครับสวัสดีฮะนี่นะครับหนึ่งในครูที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ต้นนะครับผมของการเข้าวงการเป็นไงครับผมพัฒนาขึ้นไหมครับ
อาบน้ำแล้วไลฟ์ต่อไหมไม่น่าละครับผมขอโทษนะฮะทุกคนผมเดี๋ยวจะไปฝึกเล่นให้ดีกว่านี้นะผมเพิ่งฝึกเล่นเปียโนนะฮะเพิ่งฝึกเล่นนะฮะขอโทษด้วยเล่นมั่วๆนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับดีขึ้นมากขอบคุณนะครับไว้เจอกันนะครับผมไปกินข้าวแล้วนะครับบ๊ายบาย